ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวิดีโอนี้นะคะก็จะใช้เป็นเชือกฟอกขนาดเส้นจะอยู่ที่ 2.5 มิลนะคะจะใช้อยู่ที่ทั้งหมด530 กรัมนะคะหรือว่าเพื่อนๆสามารถใช้ไหมได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นเชือกฟอกขนาดเส้น 2.5 มิลนะคะเพราะว่าในวิดีโอเนี่ยKJ จะมีการสอนอ่าถักขนาดไซส์ของแต่ละคนตามความต้องการนะคะก็ยังไงก็อันนี้ก็เลือกใช้ไหมแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะขนาดเข็มก็จะใช้เบอร์5/0นะคะหรือว่าขนาด3มิลนะคะเราก็จะมีเป็น Stitch Marker เข็มเก็บปลายไหมแล้วก็กรรไกรนะคะแล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีเป็นกระดุมแม่เหล็กตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นป้ายแฮนด์เมดแบบนี้เลยนะคะก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในวิดีโอนี้นะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะค่ะเราก็จะมาเริ่มถักในส่วนของตัวกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะก็คือในส่วนตัวกระเป๋าเนี่ยค่ะมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะคะเราจะทำทั้งหมด2ชิ้นแต่ใน1แผ่นใหญ่ๆเนี่ยค่ะมันจะประกอบด้วยแผ่นเล็กทั้งหมด2ชิ้นนะคะแผ่นเล็กก็คือจะเป็นแผ่นนี้นี่นะคะแบบนี้แล้วเราจะถักแบบนี้นะคะทั้งหมด2ชิ้นเอามาประกอบเป็นแผ่นใหญ่แผ่นนี้ขึ้นมานะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้แผ่นใหญ่แผ่นนี้ขึ้นมา1แผ่นแล้วเราจะทำเพิ่มอีก1แผ่นนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักตัวแผ่นเล็กตรงนี้กันเลยนะคะค่ะในส่วนของแผ่นเล็กตรงนี้นะคะเราจะประกอบด้วยทั้งหมด2ส่วนนะคะส่วนแรกตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนของสายสะพายนะคะแล้วก็ส่วนที่2ก็คือจะเป็นส่วนของตัวกระเป๋าหลักนะคะก็เราจะถักเป็นแผ่นเดียวกันนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพันสลิปน็อต จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปนะคะตามจำนวนตามความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการนะคะก็คือจะเป็นช่วงนี้นะคะก็คือจะเป็นช่วงของสายตรงนี้นะคะเพราะว่าเราจะถักในช่วงตรงนี้ให้เป็นช่วงของสายสะพายนะคะก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าอยากได้ตัวสายสะพายเนี่ยสั้นหรือยาวประมาณไหนนะคะก็ให้ถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนความยาวที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะอันนี้ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นจำนวนเลขคี่หรือว่าเลขคู่นะคะในส่วนของ KJ เองเนี่ยจะถักอยู่ที่ทั้งหมด50โซ่ค่ะ ค่ะอันนี้เราก็ถักจนได้ถักโซ่นะคะจนได้ความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะขนาดความยาวนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ26เซนติเมตรครึ่งนะคะถ้าเราเอามาหาร2เนี่ยก็จะอยู่ที่ความยาวประมาณ52เซนติเมตรนะคะประมาณ52-53เซนติเมตรนะคะอันนี้มันก็จะพอดีกับในช่วงของแขนแล้วก็ช่วงบ่าของ KJ นะคะก็ถ้าใครอยากให้มันยาวกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนโซ่ขึ้นไปได้นะคะหลังจากนั้นนะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ในอ่าช่วงแรกแล้วนะคะก็คือเป็นช่วงของสายเนี่ยให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักสุดท้ายไว้แบบนี้นะคะนี่อันนี้ของ KJ ก็จะมาร์กหลักที่โซ่ที่50ไว้นะคะแบบนี้ถามว่าทำไมต้องมาร์กนะคะเพราะว่าตรงจุดตรงที่เรามาร์กอะค่ะเวลาที่เราจะเชื่อมต่อตัวกระเป๋าทุกส่วนเข้าด้วยกันเนี่ยมันจะได้ง่ายนะคะว่าจะได้บอกว่าจุดตรงนี้คือจุดตรงไหนอะไรยังไงนะคะมันก็จะได้ง่ายต่อการเชื่อมต่อนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักโซ่ในส่วนที่2ของกระเป๋านะคะก็คือจะเป็นส่วนของกระเป๋าตรงนี้นะคะก็คือส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นสายของกระเป๋าแล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวกระเป๋านี่นะคะก็ถ้าใครไม่อยากให้ตัวกระเป๋ามีความโค้งมนตรงมุมของตัวกระเป๋ามีความโค้งมนก็สามารถถักตามความยาวของตัวกระเป๋าความสูงของตัวกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะแต่ของ KJ อยากให้ตัวกระเป๋าเนี่ยมีความโค้งมน
นิดนึงนะคะในช่วงมุมของกระเป๋า KJ ก็เลยจะเริ่มจากโซ่ที่สั้นกว่าความยาวที่ KJ อยากได้นะคะสมมุติว่าความยาวของความสูงของตัวกระเป๋าที่ KJ อยากได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ29 เซนติเมตรครึ่งใช่ไหมคะแต่ทีนี้ KJ อยากให้ตรงมุมของกระเป๋าเนี่ยมันมีความโค้งมนนิดนึงเราก็เลยจะต้องลดจำนวนนะคะก็คือถักเนี่ยนะคะเนี่ยโซ่เนี่ยให้ได้สักประมาณหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปถักเพิ่มจำนวนหลักขึ้นไปนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ให้ได้ตามความสูงของตัวกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะของ KJ เนี่ยจะถักอยู่ที่ทั้งหมด44โซ่ค่ะนี่นะคะหลังจากที่เราถักจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าที่เราต้องการนะคะก็เราจะมาเริ่มต้นในแถวที่1กันเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงโซ่สุดท้ายตรงนี้ไว้เหมือนเดิมเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราจะดึงไหมให้มันสูงขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่1แบบนี้นะคะตรงโซ่1ตรงนี้เราจะไม่นับเป็นหลักนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก half double crochet นะคะลงไปตรงโซ่ที่มี stitch marker อยู่อะค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก half double crochet นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะพอมาถึงหลักที่มีstitch marker อยู่อะค่ะเราก็ถักhalf double crochet นะคะลงไปปกติเลยนะคะหลังจากนั้นก็ใช้ stitch marker mark ไว้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะถักนะคะมาจนถึงนี่จุดที่เราเริ่มต้นเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถัก half double crochet นะคะลงไปในทุกๆหลักแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในส่วนตรงนี้ค่ะส่วนด้านบนตรงนี้ก็คือจะเป็นช่วงของสายของกระเป๋านะคะจะมีทั้งหมด50หลักนะคะส่วนช่วงล่างตรงนี้ก็จะเป็นความสูงของช่วงตัวกระเป๋านะคะก็จะอยู่ที่44หลักนะคะในแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มในแถวที่2กันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะดึงไหมสูงขึ้นมานิดนึงแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่1โซ่1ตรงนี้จะไม่นับเป็นหลักนะคะหลังจากนั้นเราก็จะพลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก half double crochet นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะนี่สำหรับมือใหม่นะคะก็ใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะแล้วเราก็จะถัก half double crochet นะคะลงไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะก็ถักให้ครบนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้เราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกครั้งที่เพื่อนๆถักมาจนถึงstitch marker อะค่ะก็คือหลักที่50ในส่วนตรงนี้ทุกครั้งเลยให้เพื่อนๆเอา stitch marker ใส่กลับไว้ในหลักที่50เหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะคะเพราะว่าเวลาเราเชื่อมต่องานเนี่ยมันจะได้ง่ายต่อการเชื่อมต่อนะคะต่อไปนะคะในหลักสุดท้ายของแถวที่2เนี่ยเราจะเพิ่มจำนวนหลักนะคะก็คือถัก half double crochet ทั้งหมด2ครั้งในหลักสุดท้ายค่ะนี่นะคะ
แถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3แล้วก็แถวที่4เราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะก็คือเราจะเพิ่มจำนวนหลักนะคะในหลักสุดท้ายของฝั่งที่เป็นตัวของกระเป๋าอะค่ะฝั่งเดียวส่วนฝั่งนี้นะคะที่มันเป็นฝั่งของสายเราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักนะคะนี่แต่ก็ยังไงนะคะ KJ ก็จะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะตรงหน้าจอนะคะว่าในแต่ละแถวเนี่ยถักอะไรยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยวเราจะถักให้ครบทั้งหมด4แถวนะคะรวม2แถวนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะในแถวที่4ค่ะค่ะนี่หลังจากที่เราถักครบ4แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าปลายฝั่งนี้มันจะค่อยๆที่จะขยายขึ้นไปแบบนี้นะคะแล้วในฝั่งปลายฝั่งนี้มันก็จะเป็นแบบปกติก็คือเราจะไม่เพิ่มจำนวนแถวจำนวนหลักนะคะนี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นว่าความแตกต่างนะคะก็คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของด้านตัวกระเป๋านะคะส่วนฝั่งด้านบนตรงนี้จะเป็นสายของกระเป๋านะคะต่อไปในแถวที่5นะคะเราก็จะถักโซ่1ตรงนี้เราจะไม่นับเป็นหลักนะคะหลังจากนั้นเราก็จะพลิกชิ้นงานแล้วเราก็จะถัก half double crochet นะคะลงไป2ครั้งในหลักแรกนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก half double crochet นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแบบนี้นะคะเราจะถักนะคะมาจนถึงหลักตรงนี้นี่นะคะอันนี้ก็คือหลักตรงนี้จะเป็นหลักแรกของสายกระเป๋าแล้วตัวสายกระเป๋าเนี่ย KJ คิดว่าความหนาของสายกระเป๋าเนี่ย KJ โอเคแล้วนะคะ KJ ก็เลยจะไม่เพิ่มจำนวนแถวของตัวสายกระเป๋าแล้วนะคะความหนานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ4เซนติเมตรนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตัวสายกระเป๋าเนี่ยมีความหนามากกว่านี้ก็สามารถถักขึ้นไปนะคะจนสุดแถวเลยหลังจากนั้นก็ถักลงมากลับมาอีกครั้งได้นะคะแต่ของ KJ เนี่ย KJ โอเคกับ4แถวในส่วนของตัวสายแล้วนะคะก็ในแถวที่5 KJ ก็เลยจะถักขึ้นมานะคะแค่ถึงตรงหลักตรงนี้นะคะก็เดี๋ยว KJ จะถักให้จนถึงตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะแถวที่5เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่นะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่6แล้วก็แถวอื่นๆนะคะเราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะก็คือเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นเราก็จะถัก half double crochet นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะเราจะถักแบบนี้นะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะนี่นะคะแถวที่6เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะตรงหลักสุดท้ายตรงนี้เราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะในแถวที่7แล้วก็แถวอื่นๆนะคะเราจะถักเหมือนแถวที่6เลยนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก half double crochet นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้เลยนะคะก็ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมดนะคะ17แถวนะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะถักให้ครบทั้งหมด17แถวนะคะรวม6แถวตรงนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่ KJ ถักครบ17แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ
ก็ขนาดความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ14เซนติเมตรครึ่งนะคะอันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความกว้างของกระเป๋ามากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปได้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆพอใจกับในส่วนนี้แล้วก็สามารถถักโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดไหมออกได้เลยนะคะส่วนขนาดความสูงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ29เซนติเมตรครึ่งนะคะในส่วนของสายของกระเป๋าเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ประมาณ29เซนติเมตรประมาณนี้เลยนะคะก็อันนี้ก็คือจะเป็นแผ่นเล็กนะคะในส่วนของกระเป๋าเราจะถักแบบนี้นะคะทั้งหมด2ชิ้นนะคะเพื่อที่จะเอามาประกอบกันนะคะอันนี้ก็คือ KJ ถักไว้แล้วนะคะทั้ง2ชิ้นนะคะวิธีการประกอบนะคะก็คือถ้าเพื่อนๆสังเกตด้านล่างเนี่ยตรงมุมโค้งเนี่ยค่ะมันจะมีมุมโค้งแบบนี้ใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆพลิกกลับขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ประกบเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงมุมของแต่ละฝั่งเนี่ยจะมีความโค้งมนนะคะแบบนี้นี่หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเชื่อมต่อชิ้นงานตัวนี้นะคะเข้าด้วยกันนะคะโดยที่เพื่อนๆจะใช้วิธีการเชื่อมต่อวิธีใดก็ได้นะคะแล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะวิธีการเชื่อมต่อนะคะเราก็จะเอาตัวชิ้นงานเนี่ยมาวางประกบกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะพันสลิปน็อตแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะสังเกตว่านี่นะคะตรงหลักเนี่ยมันจะมีไหม2เส้นแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็จะแทงลงไปตรงเส้นข้างใน1เส้นแบบนี้นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันเราจะแทงลงไปในเส้นข้างในมันจะมี2เส้นแบบนี้ใช่ไหมคะเราจะแทงลงไปเส้นข้างในแบบนี้แล้วเราก็จะเกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปนะคะโดยเราจะแทงเส้นเดียวเส้นข้างในแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันแบบนี้เกี่ยวไหมลอดผ่านก็คือเป็นการถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้จากนั้นเราก็จะทำในหลักถัดไปแบบเดียวกันเลยนะคะแบบนี้นี่นะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะขึ้นไปจนสุดแถวตรงนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถถักโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะโดยนี่นะคะเราจะเริ่มจากจุดใดจุดหนึ่งได้หมดเลยนะคะก็วิธีการเริ่มต้นนะคะ KJ จะเริ่มจากตรงกลางตรงนี้นะคะแล้วก็ถัก X วนขึ้นไปแบบนี้นะคะแล้วก็พอเรามาถึงจุดตรงนี้ค่ะให้เราใช้ Stitch Marker มาร์กกลับไว้เหมือนเดิมเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะขึ้นไปจนมาถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะที่เรายังไม่ได้เย็บแบบเนี้ยแต่ทีนี้เราก็จะถัก X นะคะเชื่อมต่อก็คือเราจะถัก X ลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาถักฝั่งนี้ถักกลับมาจนถึงฝั่งนี้นะคะ
แล้วก็วนมาจนถึงจุดสุดท้ายตรงนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือ Stitch Marker 2 ตัวนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นเขตกั้นนะคะก็คือฝั่งด้านล่างตรงนี้จะเป็นส่วนของกระเป๋าส่วนด้านบนจะเป็นส่วนของสายกระเป๋านะคะเวลาเราเชื่อมต่อมันจะได้เชื่อมต่อง่ายนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก X วนรอบชิ้นงานเลยนะคะนี่ก็ KJ จะไม่โชว์ให้ดูนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็พื้นฐานมากๆเลยนะคะก็เพื่อนๆเริ่มจากพันสลิปน็อตแล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักใดหลักหนึ่งในส่วนตรงกลางตรงนี้หลังจากนั้นถัก X ลงไปรอบเลยนะคะในส่วน X ตรงนี้ค่ะฝั่งนี้มันอาจจะดูยากนิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่ามันไม่ได้มีหลักที่ชัดเจนแบบเนี้ยก็แนะนำให้ถักให้ช่องไฟเท่ากันพยายามถักให้ช่องไฟตรงนี้ค่ะมันเท่ากันถ้าใครอยากจะถักให้เหมือนของ KJ นะคะก็ฝั่งนี้เนี่ย KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด21หลักนะคะ 21x นะคะไม่รวมตรงหลักที่ใช้ Stitch Marker อยู่นะคะพอฝั่งนี้เราถักได้27ใช่ไหมคะฝั่งนี้เราก็จะต้องถักให้เท่ากันก็คือถักให้ได้27เหมือนกันนะคะก็ในแต่ละฝั่งอะค่ะพยายามถักให้ช่องไฟเนี่ยเท่ากันแค่นั้นเลยนะคะเพราะว่าถ้าถักช่องไฟไม่เท่ากันเนี่ยงานมันจะดูไม่ค่อยสวยนะคะก็เราจะนี่นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะลองเอาไปถักดูนะคะแต่ถ้าใครอยากถักตามของ KJ นะคะก็ในฝั่งตรงนี้เราจะถักทั้งหมด27หลักนะคะแล้วฝั่งนี้เราก็จะถัก27หลักเหมือนกันนะคะส่วนฝั่งนี้ก็คือจะเป็นง่ายๆเลยเพราะว่ามันจะมีหลักของมันอยู่แล้วนะคะก็ให้ถักลงไปตามหลักปกติเลยนะคะพอเราถักมาจนถึงStitch Marker ตรงนี้นะคะเวลาที่เพื่อนๆถักX ลงไปเนี่ยก็ให้เอา Stitch Marker เนี่ยมาร์กกลับไปเหมือนเดิมด้วยนะคะเราก็จะถัก X วนรอบชิ้นงานเลยพอเราถักมาจนถึงจุดตรงนี้ที่เรายังไม่ได้เชื่อมต่อใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆถักลงไปในหลักสุดท้ายหลังจากนั้นก็ถักลงไปในหลักถัดไปตรงนี้หรือใครจะใช้ปลายเศษไหมอะค่ะเย็บตัวชิ้นงานเข้าด้วยกันก่อนก็ได้นะคะก็เราจะถัก X วนรอบชิ้นงานเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะหลังจากที่เราถัก X วนรอบนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะเราก็จะตัดไหมออกได้เลยหลังจากนั้นเราก็จะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่เราก็จะจัดทรงเขานิดนึงนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านบนตัวสายของกระเป๋านะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้ปลายไหมนะคะเย็บในส่วนตรงนี้ค่ะเข้าด้วยกันให้มันติดกันนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะวนรอบในส่วนของด้านในของตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะพอถักเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราถัก X วนรอบด้านในเสร็จแล้วนะคะนี่แบบนี้นะคะเพื่อนๆจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะไม่ได้จำกัดเลยว่าจะต้องเริ่มจากจุดใดจุดหนึ่งนะคะส่วนตัวของ KJ เนี่ย KJ จะชอบเริ่มจากตรงมุมนะคะแล้วก็ถัก X วนขึ้นไปจนถึงฝั่งนี้นะคะก็เราจะไปถัก X นะคะวนรอบชิ้นงานในส่วนด้านในของกระเป๋าแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เรานะคะถัก X นะคะวนรอบในส่วนของกระเป๋าด้านในเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือจะจบขั้นตอนในการถักตัวกระเป๋าแล้วก็ตัวสายนะคะเราจะทำแบบนี้นะคะทั้งหมด2ชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นทั้ง2แผ่นแบบนี้นะคะนี่
ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักให้ครบทั้งหมด2ชิ้นแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักแผ่นด้านข้างของกระเป๋ากันนะคะตัวแผ่นด้านข้างของกระเป๋าตัวนี้ก็คือถักง่ายๆเลยนะคะก็คือถักแบบพื้นฐานเลยแต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปถักตัวแผ่นด้านข้างอะค่ะเราก็จะต้องมาหาจำนวนโซ่ในการเริ่มต้นก่อนนะคะก็คือเพื่อนๆจำได้ไหมคะตรงส่วนตรงเนี้ยที่ KJ บอกให้เพื่อนๆมาร์กจุดไว้นะคะก็คือตัว Stitch Marker ตัวเนี้ยก็คือตัวนี้จะเริ่มต้นสายขึ้นไปแล้วก็ในหลักที่ติดกับ Stitch Marker ตรงนี้นะคะเราจะเริ่มนับจากข้างล่างตรงนี้ลงไปนะคะแล้วก็นับวนขึ้นมาในฝั่งตรงนี้นะคะได้ทั้งหมดกี่หลักเราก็จะเอาจำนวนตรงนี้นะคะไปถักโซ่นะคะก็คือจากจุดตรงนี้นะคะลงมาด้านล่างขึ้นมาฝั่งนี้นะคะของ KJ เนี่ยจะอยู่ที่ทั้งหมด142โซ่นะคะ KJ ก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด142โซ่นะคะหลังจากที่เราถักโซ่นะคะได้ตามจำนวนของหลักรอบในส่วนตรงนี้แล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักแบบปกติเลยนะคะก็คือเริ่มต้นแถวที่1เราจะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก half double crochet นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนสุดแถวเลยนะคะจากนั้นแถวที่2แล้วก็แถวอื่นเราก็จะถักเหมือนกันนะคะโดยเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นเราก็จะถัก half double crochet นะคะลงไปในทุกๆหลักเหมือนกันเลยนะคะในตัวแผ่นนี้ค่ะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด17แถวนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเนี่ยอันนี้ก็คือ KJ ถักได้ครบทั้งหมด17แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าอยากได้ความกว้างของกระเป๋าประมาณไหนนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้กว้างกว่านี้ก็แนะนำให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปอีกนะคะแต่ของ KJ เนี่ย KJ โอเคกับ17แถวแล้วนะคะหลังจากที่เราถักครบตามความกว้างที่เราต้องการแล้วเราก็จะถัก X วนรอบชิ้นงานเลยนะคะแต่ส่วนสำคัญที่สุดในการถัก X วนรอบชิ้นงานนะคะก็คือในหลักด้านข้างตรงนี้ค่ะจำนวนหลักจะเท่ากันกับตอนที่เราเริ่มต้นก็คือสมมติว่าเพื่อนๆขึ้นโซ่142โซ่ในหลักด้านข้างตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด142หลักนะคะส่วนด้านบนตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะเพียงแค่ว่าพยายามถักให้ช่องไฟมันเท่ากันนะคะเพียงแค่นั้นเลยนะคะนี่ของ KJ นะคะก็คือฝั่งด้านข้างตรงนี้จะมีทั้งหมด142หลักนะคะมันก็จะสัมพันธ์กันกับตัวแผ่นกระเป๋าตัวนี้เพราะว่าเวลาเราเชื่อมต่อค่ะเราก็จะเริ่มเชื่อมต่อจากจุดตรงนี้ลงมาแบบนี้นี่เชื่อมต่อขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะนี่ก็หลังจากที่เพื่อนๆถัก X วนรอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะก็ขนาดของ KJ นะคะที่ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ16เซนติเมตรนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ความกว้างกว่านี้ก็สามารถเพิ่มไปได้เลยนะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการถักตัวด้านข้างของกระเป๋านะคะแต่รายละเอียด KJ จะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆก็สามารถไปถักตัวแผ่นตรงนี้ให้เสร็จนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อตัวแผ่นด้านข้างของกระเป๋าเข้ากับตัวกระเป๋านะคะวิธีการเชื่อมต่อเราจะใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะกับตัวตอนที่เราเชื่อมต่อตรงกลางตรงนี้ก็วิธีการเชื่อมต่อนะคะเริ่มต้นเราก็จะพัน slip knot ก็คือวิธีการเชื่อมต่อนะคะเราจะเริ่มเชื่อมต่อจากหลักตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือหลัก
ที่มีสตรีทมาร์เกอร์เราจะเริ่มเชื่อมต่อจากหลักที่ไม่มีสตรีทมาร์เกอร์ตรงนี้นะคะเราก็แทงเข้าไปแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็จะเกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปแต่เราจะแทงเส้นข้างในเส้นเดียวแบบนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลยเกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะในหลักถัดไปแบบนี้นี่นะคะเราก็จะเชื่อมต่อแบบนี้นะคะมาจนถึงนี่ฝั่งนี้เลยนะคะก็หลังจากที่เราเชื่อมต่อฝั่งนี้เสร็จเราก็จะเชื่อมต่อฝั่งนี้เข้าด้วยกันเหมือนกันเลยนะคะก็คือเราจะเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ KJ ก็ได้ติดป้ายHandmadeตรงนี้ถ้าใครมีก็สามารถติดได้เลยนะคะส่วนในส่วนตรงนี้นะคะก็คือ KJ จะติดกระดุมแม่เหล็กแต่ปกติเราจะติดข้างในแล้วก็ประกบกันใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ย KJ จะติดอีกอันหนึ่งเอาไว้ข้างนอกแบบนี้เวลาเราปิดเนี่ยเราก็จะปิดแบบนี้นี่ตัวกระเป๋ามันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนี่แบบนี้เลยนะคะตัวกระดุมแม่เหล็กตัวนี้ค่ะแบบตรงนี้ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆจะติดเลยนะคะเพราะว่า KJ ชอบให้มันติดแบบนี้เพราะว่าทรงกระเป๋าค่อนข้างที่จะสูงนะคะถ้าเราติดแบบนี้ตัวกระเป๋ามันจะดูเป็นทรงสวยกว่านะคะนี่เดี๋ยว KJ จะให้ดูด้านในนะคะนี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ KJ คิดว่าอาจจะทำซับในใส่เข้าไปนะคะเพราะว่าถ้าเวลาที่เราใช้ไปนานๆเนี่ยตัวกระเป๋าเนี่ยมันจะยืดแล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นไปนะคะแต่ถ้าเราใส่ซับในข้างในเนี่ยตัวกระเป๋ามันก็จะยังอยู่ทรงเหมือนเดิมนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ